สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำบัตเตอร์เค้กค่ะสูตรเค้กเนยสดไม่ใส่สารเสริมเค้ก3 layer สูตรเค้กง่ายๆเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกมาละลายผงโกโก้ไว้ก่อนค่ะใส่น้ำร้อนลงไปในผงโกโก้แล้วก็คนให้เข้ากันคนจนเข้ากันดีแล้วก็พักไว้ให้เย็นค่ะต่อไปเรามาตีเนยค่ะเนยที่ใช้เป็นเนยสดรสจืดเป็นเนยที่มีความเย็นมีความนิ่มเล็กน้อยไม่แข็งเกินค่ะจากนั้นใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไปตีเนยและน้ำตาลให้เข้ากันด้วยสปีดความเร็วกลางค่อนไปทางสูงตีเนยและน้ำตาลให้เข้ากันจนมีสีอ่อนลงและขึ้นฟูเล็กน้อยระหว่างที่ตีก็ให้คอยหยุดเครื่องและปาดชามผสม 1-2 รอบจากนั้นก็ตีต่อจนกระทั่งส่วนผสมเข้ากันดีจนมีสีอ่อนลงและฟูเล็กน้อยค่ะเมื่อได้แบบนี้แล้วต่อไปเราก็จะใส่ไข่ค่ะไข่ที่ใช้เป็นไข่ไก่เบอร์ 2ใส่จำนวน3 ฟองให้เราใส่ทีละ1 ฟองแล้วก็เปิดสปีดความเร็วกลางตีส่วนผสมให้เข้ากันเมื่อตีจนเข้ากันดีก็ให้หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมจากนั้นก็ใส่ไข่ฟองที่2แล้วก็ทำเหมือนเดิมเปิดสปีดความเร็วกลางตีจนเข้ากันดีแล้วก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมค่ะจากนั้นก็ใส่ไข่ฟองสุดท้ายพร้อมกับใส่กลิ่นวานิลลาลงไปค่ะแล้วก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันจนเข้ากันดีค่ะระยะเวลาการตีแต่ละขั้นตอนจะใช้เวลาไม่นานนะคะขึ้นอยู่กับเครื่องตีของแต่ละท่านด้วยค่ะต่อไปเราจะใส่แป้งค่ะเราก็มาผสมผงฟูกับแป้งให้เข้ากันก่อนค่ะจากนั้นนำแป้งไปร่อนใส่ชามผสมค่ะโดยใส่ลงไปครึ่งหนึ่งก่อนเปิดเครื่องตีก็ให้คนให้เข้ากันก่อนเพื่อป้องกันแป้งฟุ้งกระจายจากนั้นเปิดสปีดความเร็วกลางตีส่วนผสมให้เข้ากันค่ะตีจนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็ให้หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมค่ะจะมีเศษแป้งที่เกาะอยู่ด้านข้างก็ให้เราปาดลงมาให้หมดค่ะจากนั้นใส่นมสดลงไปแล้วก็เปิดสปีดความเร็วกลางตีส่วนผสมจนเข้ากันดีค่ะพอเข้ากันดีแล้วก็หยุดเครื่องและปาดชามผสมค่ะต่อไปเราจะใส่แป้งที่เหลือลงไปทั้งหมดค่ะร่อนแป้งที่เหลือลงไปทั้งหมดแล้วก็ตีต่อจนเข้ากันดีค่ะอย่าลืมคนก่อนนะคะเพื่อป้องกันแป้งฟุ้งกระจายจากนั้นก็เปิดสปีดความเร็วกลางตีจนส่วนผสมเข้ากันดีเมื่อเห็นว่าส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมต่อไปเราจะแบ่งส่วนผสมออกมาประมาณ2/3เพื่อที่จะผสมกับโกโก้ค่ะใส่ผงโกโก้ที่เราละลายไว้ลงไปในส่วนผสมที่มีปริมาณ2/3ของทั้งหมดจากนั้นคนส่วนผสมจนเข้ากันดีค่ะเมื่อคนจนเข้ากันดีส่วนผสมนี้จะแบ่งออกมาครึ่งหนึ่งค่ะแบ่งออกมาเป็น2 ส่วนเท่าๆกันจากนั้นก็จะนำส่วนหนึ่งไปผสมกับสีแดงค่ะใช้เป็นสีผสมอาหารนะคะใช้แบบเจลหรือแบบน้ำก็ได้ค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันคนจนเข้ากันดีเราก็จะได้ส่วนผสมทั้งหมด3 ส่วนตามนี้ค่ะจากนั้นเราไปเตรียมพิมพ์ค่ะเป็นพิมพ์เค้กขนาด 20x10 สูง 7 เซนทาเนยหรือน้ำมันด้านล่างและด้านข้างแล้วก็วางกระดาษรองอบลงไปจากนั้นตักส่วนผสมลงไปเลยค่ะโดยใส่สลับกันไปแบบนี้จนกระทั่งส่วนผสมหมดค่ะใส่จนส่วนผสมหมดก็ให้เราเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศจากนั้นก็นำเข้าอบได้เลยค่ะอบด้วยอุณหภูมิ170 องศาไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมใช้เวลา 55-60 นาทีค่ะเมื่อครบเวลาก็นำเค้กออกจากเตาค่ะเช็คสุกด้วยการใช้ไม้จิ้มลงไปถ้าไม่มีเค้กแฉะๆติดออกมาก็คือสุกแล้วค่ะพักไว้ให้เย็นหรืออุ่นจากนั้นนำเค้กออกจากพิมพ์แล้วก็แรปด้วยพลาสติกแรปค่ะจากนั้นนำไปใส่ในพิมพ์เดิมแล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นทิ้งไว้ข้ามคืนเค้กของเราจะนุ่มแล้วก็อร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะแช่เย็นแล้วก็นำออกมาตัดทานได้เลยค่ะบัตเตอร์เค้ก3 layer สูตรนี้ทำง่ายๆสูตรเค้กเนยสดไม่ใส่สารเสริมท
ถ้าเพื่อนๆชอบเค้กเนยสดหรือบัตเตอร์เค้กก็ลองทำสูตรนี้ดูนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ